สาวดาพากินพาแซบสวัสดีค่ะวันนี้สาวดามีโอกาสได้ผ่านมาทำธุระแถวอนุสาวรีย์นะคะก็เลยไปจัดก๋วยเตี๋ยวเรือจากที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองนะคะทุกคนค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองนี่คือเปิดมานานแล้วนะทุกคนตั้งแต่สาวดาเข้ามาในกรุงเทพรู้จักก็พี่สาวหรือว่าคนรู้จักก็พาไปกินที่ร้านนี้เลยนะแต่ก่อนไม่ได้ดังขนาดนี้นะคะทุกคนค่ะทุกวันนี้ไม่ได้นะจ๊ะต้องเข้าคิวเด้อก๋วยเตี๋ยวเรือทองนะจ๊ะก็จะอยู่ตรงริมคลองพอดีเลยเนี่ยใกล้ๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวป่ายักษ์แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอนุสาวรีย์นะคะต้องเข้าคิวนะคะทุกคนค่ะตรงนี้ก็คือเป็นโซนให้ถ่ายรูปนะคะสำหรับใครที่รอนานเนาะวิวรอบๆก็ดีบรรยากาศดีมากเลยพี่น้องจ๋าพอได้โต๊ะก็เข้าไปนั่งเลยค่ะทุกคนแต่ที่นี่ยอมรับว่าต่อคิวจริงนะจ๊ะแต่ว่าได้คิวเร็วมากเพราะเขารันคิวเร็วมากนี่ก็เป็นรายการอาหารต่างๆนะจ๊ะใครที่มีอะไรในใจก็สั่งมาได้เลยราคาก็ไม่แพงนะคะทุกคนค่ะในระหว่างที่รอก็สั่งโค้กมากินก่อนเลยเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนนะจ๊ะกินก๋วยเตี๋ยวเรือต้องกินกับโค้กเด้อใครแบบสนใจก็สั่งเยอะๆมาได้เพราะว่ามีโปรนะคะทุกคนอันนี้ออเดิร์ฟมาแล้วอันนี้ก็คือเดอะเบสของทางร้านมาที่ไรต้องสั่งกากเจียวจ้ะก๋วยเตี๋ยวสาวดาก็มาแล้วเพราะว่าสาวดากินเนื้อสั่งไปก่อนได้ก่อนของพี่สาวเป็นหมูได้ทีหลังนะจ๊ะนี่อันนี้ก็เป็นออเดิร์ฟมาให้กินก่อนในระหว่างที่รอเตี๋ยวหมูมะนาวน้ำจิ้มอร่อยเวอร์หรือว่าหมูรวกนะจ๊ะทุกคนนี่เป็นไงจ๊ะได้ครบแล้วเราก็มาถ่ายอวดหน่อยมากินกันเลยค่ะทุกคนค่ะวันนี้ที่สาวดาสั่งมาทานก็จะเป็นเส้นเล็กเนื้อนะจ๊ะเส้นเล็กเนื้อเส้นหมี่เนื้อนะแล้วก็เส้นเล็กเนื้อเป็นแบบน้ำนะคะแล้วก็จะเป็นเส้นหมี่หมูแห้งแล้วก็เส้นเล็กน้ำหมูรู้สึกว่าสั่งหมูมาเพิ่มนะคะทุกคนเนี่ยที่ทานนี่นะจะเป็นหมูนะอร่อยมากทุกคนแบบกินแบบเป็นแบบแห้งๆก็อร่อยดีเหมือนกันนะแบบหมูอ่ะคืออยากจะบอกว่าเขามีโปรอะไรรู้ไหมคะว่าถ้ากิน20 ชามเปล่าไม่แน่ใจนะคะได้โค้กฟรีนะทุกคนโค้กใหญ่อ่ะโค้ก1 ลิตรอ่ะถ้าใครไปเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นกวนนะเนาะแนะนำเลยนะคะแล้วมันกินเข้ากันมากกับกากหมูทุกคนค่ะคือแบบเดอะเบสมากแล้วบางทีก็ต้องสั่งลูกชิ้นลวกมาเพิ่มนะลูกชิ้นเขาก็อร่อยนะไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นเนื้อคืออยากจะบอกว่าร้านนี้มันอร่อยจริงๆนะคะทุกคนค่ะไม่ได้แบบได้ค่ารีวิวอะไรใดๆทั้งนั้นแต่ว่าของอร่อยก็อยากบอกต่อเนาะนี่เลยก็คือเป็นหลังจากที่กินเสร็จนะคะทุกคนเกลี้ยงเลยจ้าเกลี้ยงเลยจ้าฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ